ข้อมูลของเรานะครับตัวแครอทมันจะสูงผิดปกติถึง 3,000 ในขณะที่ตัวอื่นๆมันจะมีข้อมูลอยู่ประมาณ 100 ถึง 200 เองวิธีทำนะครับเดี๋ยวเราจะปรับความสูงของแครอทให้มันเตี้ยลงมาผมสร้างคอลัมน์ช่วยนะครับเป็น adj adjust value จากนั้นผม copy ตัวข้อมูลเดิมนี้แปะลงไปแล้วก็ตัวแครอทนะครับผมปรับความสูงให้สักประมาณ 1,000 พอแล้วเราก็จะสร้างกราฟกันเราจะสร้างเป็นกราฟแท่งนะครับคุมพื้นที่คอลัมน์ product แล้วก็ value จากนั้นไป insert แล้วก็เลือกกราฟแท่งตรงนี้สังเกตตรงนี้นะครับความสูงมันอยู่ที่ 3,000 อยู่ซึ่งมันจะทำให้แกปตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะฮะสูงมากเราจะปรับโดยเราจะเลื่อนข้อมูลนะฮะจาก value ตรงนี้ให้กลายเป็น adjust value เราเลื่อนแบบนี้ได้เลยความสูงของกราฟเรานะครับส่วนต่างตรงนี้มันก็จะน้อยลงมาเพราะว่ามันอ้างอิงที่ 1,000 ก็คือตำแหน่งนี้นะฮะ 1,000เราเอาแบบนี้ก่อนเราได้กราฟแล้วจากนั้นตรงนี้นะฮะผมคลิกขวาแล้วก็ add data label นะครับข้อมูลแสดงที่ 1,000 นี่ได้แล้วนะฮะจากนั้นเราจะมาแก้ไขข้อมูลตัวนี้นะฮะให้กลายเป็น 3,000 วิธีทำนะครับเรามาคลิกขวาที่ตัว 1,000 ตัวนี้แล้วเราไปที่ format data label ที่ตรงนี้นะครับมันจะมีให้ติ๊กว่าเราจะเอา value from cell ไหมให้เราติ๊กเอา value from cell แล้วก็ระบุช่วงเซลล์ก็คือช่วงเดิมแบบนี้กดโอเคแล้วก็เราเอา value เดิมออกเพื่อจะเอาตรงนี้ออกไปผมติ๊ก value เดิมตัวนี้นะออกไปเราได้ข้อมูลของเราแล้วได้กราฟของเราตามต้องการแล้วทีนี้ถ้าจะให้มันแตกต่างจากแท่งอื่นนิดนึงนะฮะตัวแครอทเราสามารถทำได้ผมไปที่ insert นะฮะแล้วก็ไปที่ shape จากนั้นผมเลือกเป็นเส้นตรงตรงนี้เป็นลายผมเอามาคาดตรงนี้นะแล้วก็ผมปรับเป็นสีขาวความหนาเอาหนาเยอะๆหน่อยแบบนี้เราก็จะได้แท่งนี้เสมือนว่ามันถูกตัดออกไปทีนี้ถ้ามันยังไม่เด่นพอนะฮะเราก็สามารถเปลี่ยนสีแท่งนี้แท่งเดียวได้โดยดับเบิลคลิกที่แท่งนี้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนสีมันผมจะเปลี่ยนเป็นสีส้มแบบนี้แบบนี้ก็ได้แล้วนะครับเราก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้นิดหนึ่งก็ได้เป็น cell value นะฮะได้แล้วครับหรือว่าถ้าอยากจะให้มันเด่นกว่านี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนสีของตัวเลข 3,000 ตัวนี้ได้โดยดับเบิลคลิกที่ตัว 3,000 นะครับแล้วก็ไปที่ Home แล้วก็ผมเลือกเป็นสีแดงแบบนี้ก็ได้เช่นกัน